ช่วงนี้อยากทำของขวัญให้แฟนเดือนหน้าจะวันเกิดเขาซึ่งก็เลยรู้สึกว่าอยากหาอะไรมาสวีทรู้สึกว่าอยากจะใช้งานศิลปะทำให้เพื่อนมีความสุขคือที่ผ่านมาเราenjoy แล้วก็แฮปปี้กับศิลปะมากๆแต่ก็รู้สึกว่าส่วนใหญ่มันก็จะคือเราทำให้ตัวเองมีความสุขก็เลยคิดซีรีส์หนึ่งขึ้นมาค่ะที่เราจะไปโทรหาเพื่อนๆแล้วก็ถามว่าเฮ้ยยูมีคนสำคัญหรือมีใครในชีวิตที่อยากจะทำของขวัญให้เขาไหมถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวเราจะช่วยใช้สกิลทุกอย่างที่เรามีเนี่ยเนรมิตของขวัญในจินตนาการของคุณออกมาให้ได้นะคะไปเชิญคนแรกกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะอยากอ่านแล้วหรอน่าเยี่ยมมากแป๊บนึงเขินมากเลยพี่แบบเย้ยสมมติพี่สามารถทำของขวัญให้คนคนหนึ่งในชีวิตได้อยากทำให้ใครทำของขวัญให้แฟนเดือนหน้าจะวันเกิดเขาซึ่งก็เลยรู้สึกว่าอยากหาอะไรมาสวีทแล้วก็ไม่รู้จะซื้ออะไรให้แล้วก็เลยดีใจมากที่น้องปัดติดต่อมาว่าแบบจะให้พี่ทำอะไรเองกับมือซึ่งมันไม่มีทางเทียบได้กับของที่ใช้เงินซื้อเพราะว่ามันตีราคาไม่ได้ไงใช่พี่นัทนะคะซึ่งคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วพี่นัทสวัสดิ์แบงค์พี่นัทนิสาอะไรพี่นัทเนี่ยเป็นความบันเทิงในบ้านสตูดิโอของเรียตี้นะคะเลยเป็นตัวตลกนั่นเองไม่คือเวลาเหงาๆทำงานกันเครียดๆนี่ก็คือเปิดพี่นัทเต็มจอทุกคนก็คืออารมณ์ดีขึ้นมาอะไรอยากเข้าไปแล้วอ่ะไปค่ะเข้าไปไปค่ะสิ่งที่จะให้พี่นัททำเนี่ยคือจากที่เราคุยกันมาเช้าปั่นก็รู้สึกว่าอยากจะให้ทำอะไรที่หลังจากวันนี้ก็ยังจะทำได้เรื่อยๆเพื่อที่แบบสมมติว่าคุณสามีกลับบ้านมาเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้อะไรอย่างงี้เราก็เลยจะทำสิ่งที่ว่า Royal Icing Cookie ก็คือเป็นคุกกี้แข็งที่มีหน้าแล้วเราก็คือแต่งวาดรูปอะไรต่างๆลงไปได้ตามใจชอบเลยเพราะว่าจริงพี่นัทวาดรูปสวยมากนะทุกคนพี่นัทก็คือเด็กมสวท่านหนึ่งนะคะซึ่งเป็นคณะที่ปั่นสอบไม่ติดโอ้ฉันก็อยากเข้าศิลปากรสอบตกเหมือนกัน สลับกันเหมือนว่าวันนี้เราก็จะได้ใช้สกิลด้านศิลปะมาเติมความหวานนี่ก็คืออุปกรณ์ที่เตรียมไว้ให้นะคะเพราะว่าจริงๆวิธีการทำเขาก็คือเหมือนคุกกี้ทั่วไปเลยสิ่งที่พิเศษเนี่ยก็คือตรงหน้าคุกกี้อันนี้เขาจะเป็นน้ำตาลแข็งๆที่เราจะสามารถแบบทำเป็นรูปต่างๆอะไรอย่างนี้แล้วก็เอาสีผสมอาหารระบายเหมือนเป็นสีน้ำลงไปได้เลยจะบอกว่าคบกับแฟนมา10 ปีไม่เคยทำอะไรให้แฟนกินเลยจริงเหรอจริงนี่ก็จะเป็นครั้งแรกเลยนะคบกันมาว่าแบบทำอะไรให้เขากินถ้าวันนี้ไม่อร่อยอย่างไรความผิดปันเองนะคะถ้าเกิดผัวกูเข้าโรงพยาบาลท้องเสียเรื่องใหญ่เลยนะหนูขอโทษเราจะเริ่มจากใส่เนยก่อนนะคะให้พี่นาใส่น้ำตาลเพราะว่าเพิ่มความหวานให้ชีวิตหมดเลยไหมอยากหวานแค่ไหนก็เพิ่มไปหรอเพิ่มไปเลยอมอนเฟรนซ์ไม่เวลาแบบใส่น้ำตาลลงไปเวลาทำของหวานเนี่ยก็จะมีคนบอกว่าให้ใส่เกลือลงไปหน่อยๆด้วยให้มันแบบไม่ได้สัมผัสได้ว่าเค็มแต่ว่าตัดเลี่ยนแน่นอนตัดเลี่ยนเหมือนความรักที่ก็ต้องมีหวานบ้างมีด่ากันบ้างเป็นช่วงคนที่เขาอยู่ด้วยกันมานานๆหลังจากผ่านไปแบบเมื่อทำความรู้จักกันแล้วเมื่อรู้เรื่องทุกอย่างของกันและกันแล้วหลังจากนั้นน่ะคือของจริงเนอะเราจะแบบยังไงก็ทำอะไรไม่ได้นะมันก็ไปของมันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแต่บางถามว่าบางทีมีน้อยไหมว่าแบบความหวานมันน้อยลงก็น้อยแต่ว่ามันคือการได้เป็นตัวของตัวเองน้องปั่นว่าพี่ไม่ต้องแอปแล้วพี่ไม่ต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยต่างๆมันคือความแบบเป็นตัวของตัวเองแบบมากๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถเป็นกับทุกคนได้อะไรเงี้ยมันต้องเป็นคนที่แบบใช้เวลาอยู่ด้วยกันมาจริงๆตัวนั้นติดตามน้องปั่นมาแบบระยะหนึ่งแล้วเนาะเพราะว่านัทก็เป็นคนที่แบบชอบงานศิลปะคือเราเรียนด้านนี้มาแล้วเหมือนน้องก็คือแบบตัวแม่สายนี้โดยตรงอะไรเงี้ยแล้วพอน้องติดต่อมาว่าแบบพี่นัทหนูแบบอยากมาแบบคอลแลบซึ่งไม่คิดจริงๆเพราะว่าแบบน้องดูติดอ่ะแล้วในช่องน้องแบบเหมือนไม่ค่อยได้คอลแลบกับใครอะไรอย่างเงี้ยขั้นตอนต่อไปเราจะซับหน้ามันให้กับ ไม่เหมือนแป้งซับหน้าเหมือนกระดาษซับมันก็เราจะรีดโดนะคะเพื่อให้โดเขามีความแบบแบนลงอุ้ยสนุกนะมันไปอยู่นะสนุกนะเหมือนเล่นดินน้ำมันตอนเด็กๆเหมือนท้าดาเมื่อคุณมี1 คำที่จะต้องบอกชายผู้เป็นที่รักที่อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา10 ปีคุณอยากจะพูดคำอะไรกับเขาเสียวโซเมดก็ได้พี่นัทเป็นคำที่ดีเพราะว่า S กับโซกับเมดมี4 เท่ากันพอดี
ทำให้การเรียงคำเนี้ยมันสวยด้วยตัวของมันเองมันไม่ซ้ำกันเลยด้วย ถามหน่อยอยากเป็นคนมีเซนส์ทางศิลปะดีๆ ต้องทำยังไง อันนี้ถามเผื่อคนดู ปั่นว่าสิ่งที่เราเสพอะไรของเราก็มีส่วนนะแต่ว่าจริงๆสุดท้ายปั่นว่ามันไม่มีรสนิยมไหนเป็นรสนิยมแย่หรือดีนะอยู่แค่ว่าจงจริตเราหรือเปล่าแบบบางคนแบบอยากวาดรูปอยากทำนู่นทำนี่แต่กลัวดูคนด่าว่าเทสแย่อะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆปั่นอะเป็นคนอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าชอบฟังเพลงรถแห่ชอบฟังเพลงลิมิกแบบ คนใจรถแห่นายขอยืนให้กำลังใจนี้เพราะว่าถ้าพังเนี่ยเราจะได้โทษน้องปั่นได้ แต่ถ้ามันพังที่เราปุ๊บเราจะพูดโทษใครไม่ได้ เราจะขยายคุกกี้ตอนนี้มันเริ่มละลาย เลิศมา มาแล้ว เคยดูว่ามันจะมีเพื่อนประเภทหนึงที่เหมือนจะช่วยแล้วแต่แบบ มือมาแล้วแต่ว่าจริงๆเราไม่ได้โดนอะไร อยู่เป็นกำลังใจ1 2 3ตอนนี้ถือว่าเราได้เบสละเดี๋ยวเราจะทำเขาเรียกว่า Royal Icing ก็คือเป็นน้ำตาลชิมมาพี่ อร่อย นะ ต่อไปเนี่ยเราจะเอา Royal Icing มาแปะข้างบน Royal Icing เนี่ยจริงๆมันก็คือเมอแรงอะพี่เนาะมันก็คือไข่ขาวน้ำตาลน้ำเปล่าตีจนกลายเป็นแข็งนี้มันต้องใช้เครื่องตี ซึ่งน้องเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาไปเบิร์นเนี่ยเขาก็คือกลายเป็นแบบเมอแรงแข็งๆเป็นขนมอะไรอย่างงี้น้องก็คือจะเอาสีผสมอาหารมาปกติสีผสมอาหารสีมันจะจี๊ดมากใช่ไหมพี่เราก็เอาอันเนี้ยเหมือนเป็นเบสสีขาวเหมือนเป็นสีบอนเตอร์สีขาว แล้วก็ผสมสีลงไป ใช่เราก็จะได้สีที่แบบพาสเทลน่ารักตื่นเต้นนะอันนี้ในฐานะแบบ FC นะ ดีใจมากที่จะได้เห็นน้องปั่นแบบวาดรูปต่อหน้าแล้วเพราะปกติเราดูผ่านคลิปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวปั่นขอให้พี่แต่งหน้าให้ปั่น ได้ค่ะ ดูพี่แต่งหน้ามาตลอดเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปแต่งเป็นแดรกเป็นกระเทย โอ้ยเอาเสร็จแล้ว เย้ โซเมตเสร็จแล้วนะคะ ก็คือ ค่ะ รู้สึกเป็นยังไงที่ได้ลองทำแบบกระตุ้งกระติ้งขนม พี่ว่ามันไม่เหมือนตอนที่แต่งหน้าเลยอะคือตอนแรกคิดว่าก็คงวาดเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่สรุปไม่เหมือนเลย แล้วก็เพิ่งรู้ว่ามันต้องใช้ความแบบใช้เวลากับมันแบบมากอะ เป็นแบบของที่เราต้องทำให้คนที่เรารักจริง ใช่ ๆในโอกาสที่พิเศษจริง ก็หวังว่าแฟนจะดีใจ เพราะว่านั้นไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย ซึ่งต้องบอกขอบคุณน้องปั่นมากเลยที่แบบชวนมาเล่นอะไรอย่างนี้เพราะไม่งั้นไม่ทำแน่นอน ๆวันนี้สนุกมากนี่ขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะ เราไปเล่นช่องพี่นะคะ เย้ ไปค่ะพี่ดานิสาส่งคลิปมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามี20บ้านแล้วปฏิกิริยาเป็นยังไงวะน่ารักมันกลับหัวเลย คู่วิญญาณเลยอะคือหนูเรียกคำนี้เพราะว่ามันแบบมันความหมายลึกซึ้งมันมาคู่แล้วไงโอ้แป๊บนึงนะไม่ชื่นชมเลยเหรอว่าฉันอุตส่าห์วาดเนี่ยฉันเห็นว่า กินเข้าไปแล้ว ดีใจไหมนี่เป็นครั้งแรกตั้งแต่